Early Mobilization เนี่ยก็คือเป็นการที่เราเริ่มขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายผู้ป่วยแล้วก็ค่อยๆ progress เรื่องของ physical activity ซึ่งสามารถทำได้ตั้งแต่ภายใน 24 ชั่วโมงแรกนะคะตั้งแต่ผู้ป่วย admit ICU คนไข้กลุ่มหนึ่งเนี่ยพบว่าจะประสบปัญหาในเรื่องของภาวะที่เรียกว่า ICU acquired weakness ซึ่งจะทำให้เกิดการอ่อนแรงทั้งในส่วนของกล้ามเนื้อแขนขาลำตัวและอันที่สำคัญก็คือกล้ามเนื้อหายใจนะคะเพราะฉะนั้น Early Mobilization เนี่ยจึงมีความสำคัญที่จะมาช่วยลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆเหล่านี้รวมถึงช่วยลดระยะเวลาในการที่ต้อง on ET tube ventilator แล้วก็ช่วยลดระยะเวลาในการนอนโรงพยาบาลโดยรวมด้วยค่ะพยาบาลเป็นหนึ่งในทีมสุขภาพที่มีความสำคัญในการดูแลผู้ป่วยจากงานวิจัยในต่างประเทศล้วนแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ของการกระตุ้นการเคลื่อนไหวในผู้ป่วยวิกฤตแต่ยังพบปัญหาและอุปสรรคในการกระตุ้นการเคลื่อนไหวร่างกายที่น้อยเนื่องจากจำนวนบุคลากรหรือความร่วมมือดังนั้นในฐานะที่พยาบาลเป็นหนึ่งในทีมสุขภาพที่ดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดและเป็นกำลังแข่งขันจึงเป็นแรงสำคัญในการผลักดันให้เกิดการเคลื่อนไหวร่างกายในผู้ป่วยวิกฤตขึ้นวันนี้เราจะมาสาธิตการ Early Mobilization ในผู้ป่วยวิกฤตกันค่ะLevel of Early Mobilization Level 1 Passive Range of Motion Exercise with Head of Base 30-90 องศา Level 2 Active Range of Motion หรือ Active Assistive Range of Motion with Head of Base 30-90 องศา Level 3 Sitting on Edge of Bed Level 4 Transfer from bed to chair Level 5 Standing up Level 6 Walking Level 1 และ 2 Range of Motion Exercise with Head of Bed 30-90 องศาท่าที่ 1 Ankle Pump 1. จับข้อเท้าผู้ป่วยมืออีกข้างประคองฝ่าเท้าและโคนนิ้วเท้าผู้ป่วย 2. กระดกปลายเท้าและนิ้วเท้าผู้ป่วย 3. ขณะกระดกปลายเท้าจับข้อเท้าไม่ให้เคลื่อนไหวหรือขยับทำซ้ำ10 ครั้งโดยทำทีละข้างท่าที่ 2 ankle slide 1. จัดให้ผู้ป่วยนอนราบกางขาออกเล็กน้อย 2. มือบุคลากรประคองส้นเท้าโดยให้นิ้วมือประคองใต้ส้นเท้าผู้ป่วย 3. มืออีกข้างหนึ่งประคองใต้ข้อพับเข่า 4. ออกแรงยกขาผู้ป่วยในแนวตรงไม่กางขาผู้ป่วยออกไม่ให้สะโพกบิดใช้มือประคองใต้ข้อพับเข่าอยู่ตลอดเวลาที่เคลื่อนไหวถ้าผู้ป่วยออกแรงได้บางส่วนอาจให้ลากส้นเท้าไปกับเตียงได้ทำซ้ำข้างละ5 ครั้งโดยทำช้าๆท่าที่ 3 hip abduction 1. มือบุคลากรประคองส้นเท้าโดยนิ้วมือบุคลากรประคองใต้ส้นเท้าผู้ป่วย 2. มือบุคลากรอีกข้างหนึ่งประคองใต้ข้อพับเข่า 3. กางขาผู้ป่วยออกในแนวราบกับเตียงให้กางออกช้าๆ 4. ทำทีละข้างละ 5-10 ครั้งท่าที่ 4 shoulder range of motion exercise 1. จับข้อมือผู้ป่วยด้วยมือซ้าย 2. ประคองข้อศอกผู้ป่วยด้วยมือขวา 3. ยกข้อมือและข้อศอกขึ้นไปด้านเหนือศีรษะของผู้ป่วยในแนวตรงและวางลงในแนวราบ 4. ทำทีละข้างละ 5-10 ครั้งท่าที่ 5 with range of motion exercise 1. จับข้อมือผู้ป่วย 2. มืออีกข้างประกบไปยังโคนนิ้วมือของผู้ป่วย 3. ออกแรงเบาๆกำและเหยียดฝ่ามือไปมาข้างละ 10 ครั้งท่าที่ 6 Head of Bed 30-90 องศา 1. จัดให้ผู้ป่วยนอนราบ 2. นำผ้าห่มพับครึ่งตามแนวยาวสอดใต้ต้นขาผู้ป่วย 3. ปรับระดับขาผู้ป่วยขึ้นก่อนแล้วปรับระดับศีรษะขึ้นประมาณ 30-90 องศาโดยปรับอย่างช้าๆ 4. ให้ผู้ป่วยนั่งพักประมาณ 10-15 นาทีร่วมกับประเมินไวท์เทิลไซน์
โดยสามารถเพิ่มระยะเวลาในการนั่งถ้าอาการผู้ป่วยคงที่ Level 3 Sitting on edge of bed RASS สกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ใช้บุคลากร 2-4 คน หากมีญาติสามารถให้ญาติเข้าร่วมได้ Sitting on edge of bed 1. จัดอุปกรณ์และจัดท่าให้ผู้ป่วยนอนราบ 2. จับแขนผู้ป่วยพาดไปด้านตรงข้ามที่จะตะแคงตัว 3. ชันขาผู้ป่วยให้ตั้งขึ้นในด้านตรงกันข้ามกับที่จะพลิกตะแคงตัว 4. ตะแคงตัวผู้ป่วยไปด้านที่ขาเหยียดตรง 5. เจ้าหน้าที่คนที่ 1 ประคองท่อช่วยหายใจ 6. เจ้าหน้าที่คนที่ 2 หรือญาติจับบริเวณแผ่นหลังและสะโพกของผู้ป่วย 7. เจ้าหน้าที่คนที่ 3 จับบริเวณต้นขาและข้อเท้าของผู้ป่วยเพื่อช่วยดันขาลงจากเตียง 8. เจ้าหน้าที่คนที่ 4 ช่วยจัดประคองสายต่างๆหรือมอนิเตอร์ 9. พยุงผู้ป่วยขึ้นนั่ง 10. นำหมอนดันบริเวณหลังผู้ป่วยหรือผู้ช่วยจับประคองด้านหลังผู้ป่วยไว้พัก 5-15 นาที Level 4-6 RASS สกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ 0 และให้ปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้หรือคอนซัลท์ภาควิชา Rehab เพื่อเริ่ม Mobilization Transfer from bed to chair 1. จัดประคองผู้ป่วยนั่งห้อยขา โดยขั้นตอนการจัดท่าอ้างอิงจาก Level 3 Sitting on edge of bed 2. ปรับระดับเตียงให้ต่ำลงจนขาผู้ป่วยวางราบกับพื้น 3. ขยับเก้าอี้มาใกล้ตัวผู้ป่วยกรณีผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรงซีกใดซีกหนึ่งของร่างกายให้นำเก้าอี้มาชิดด้านที่ผู้ป่วยมีแรงและผูกกางเกงผู้ป่วยให้แน่นก่อนย้ายตัว 4. เจ้าหน้าที่คนที่ 1 เอามือจับบริเวณลำตัวหรือสะโพกด้านหน้าของผู้ป่วย 5. เจ้าหน้าที่คนที่ 2 ประคองท่อช่วยหายใจ 6. เจ้าหน้าที่คนที่ 3 ประคองลำตัวหรือสะโพกด้านหลังของผู้ป่วย 7. เจ้าหน้าที่ทั้งหมดช่วยกันจับประคองย้ายตัวผู้ป่วยลงเก้าอี้ 8. จัดท่าให้ผู้ป่วยนั่งพิงเก้าอี้พักประมาณ 5-15 นาทีและประเมินไวทัลไซน์ Level 5 Standing up RASS สกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ใช้บุคลากร 3-5 คน หากมีญาติสามารถให้ญาติเข้าร่วมได้ Standing up 1. จัดให้ผู้ป่วยนั่งห้อยขา โดยขั้นตอนการจัดท่าอ้างอิงจาก Level 3 Sitting on edge of bed 2. ปรับระดับเตียงให้ต่ำลงจนขาผู้ป่วยวางราบกับพื้น 3. เจ้าหน้าที่คนที่ 1 ดูแลท่อช่วยหายใจ 4. เจ้าหน้าที่คนที่ 2 ดูแลสายและมอนิเตอร์ 5. เจ้าหน้าที่คนที่ 3 จัดเตรียมวอล์กเกอร์โดยปรับระดับให้เหมาะสมกับผู้ป่วย 6. ให้ผู้ป่วยกางขาออกเล็กน้อยระดับไหล่พร้อมกับโน้มตัวไปด้านหน้าและจับวอล์กเกอร์ 7. เจ้าหน้าที่คนที่ 3 จับบริเวณขอบกางเกงด้านหลังของผู้ป่วย 8. เจ้าหน้าที่ทั้งหมดออกแรงช่วยพยุงผู้ป่วยให้ยืนขึ้น 9. ประคองผู้ป่วยให้ยืนสักครู่และประเมินไวทัลไซน์ 10. ถ้าอาการคงที่สามารถให้ผู้ป่วยย่ำสลับซ้ายขวาได้ Level 6 Walking RASS สกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ใช้บุคลากรมากกว่า 4 คน หากมีญาติสามารถให้ญาติเข้าร่วมได้ Walking 1. จัดให้ผู้ป่วยนั่งห้อยขาลงข้างเตียงและยืนขึ้นโดยขั้นตอนการจัดท่าอ้างอิงจาก Level 5 Standing up 2. ผู้ป่วยจับวอล์กเกอร์โน้มตัวไปด้านหน้า 3. เจ้าหน้าที่ทั้งหมดออกแรงช่วยพยุงผู้ป่วยให้ยืนขึ้นสังเกตอาการผู้ป่วยพร้อมประเมินไวทัลไซน์ถ้าอาการคงที่ให้ผู้ป่วยย่ำเท้าสลับซ้ายขวา 4. นักกายภาพให้สัญญาณทีมและพาผู้ป่วยเดินกรณีฝึกเดินครั้งแรกอาจให้เจ้าหน้าที่1 คนคอยดูแลความปลอดภัยอาจช่วยนำเก้าอี้หรือวีลแชร์มาให้ผู้ป่วยนั่งพักกรณีเดินต่อไม่ไหว
เกณฑ์การหยุด mobilization หากผู้ป่วยมีอาการข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. vital sign สูงหรือต่ำกว่าที่แพทย์กำหนด 2. heart rate เพิ่มขึ้น 20% จาก baseline 3. oxygen sat น้อยกว่า 90% 4. systolic blood pressure น้อยกว่า 90 หรือมากกว่า 180 มิลลิเมตรประหลอด หรือ mean arterial pressure น้อยกว่า 60 หรือมากกว่า 100 มิลลิเมตรประหลอด 5. respiratory rate มากกว่า 30 ครั้งต่อนาที หรือมากกว่าเบสไลน์ปกติ 10 ครั้ง 6. ventilator resistance 7. ระดับความรู้สึกตัวผู้ป่วยเปลี่ยนแปลงไป เช่น ซึมลงหรือสับสน 8. ผู้ป่วยต่อต้านหรือไม่ให้ความร่วมมือในการทำ mobilization 9. ตามดุลยพินิจแพทย์ หมายเหตุ หากผู้ป่วยเข้าเกณฑ์ดังกล่าวให้หยุด mobilization ทันที พร้อมทั้งสังเกตอาการและวัด vital sign หากภายใน 5-15 นาทียังไม่ดีขึ้นให้แจ้งแพทย์ และประเมิน mobilization ใหม่ในวันหรือเวรถัดไป